กัมพูชาเนี่ยมันอยู่ในมือจีนอยู่แล้วเศรษฐกิจมันก็พังแล้วอะไรพังไปหมดแล้วจีนก็เลยเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงเป็นพี่ใหญ่ในตรงนี้คราวนี้รอบ3ที่คุณถามเนี่ยผมฟันธงตั้งแต่ปีมาโวแล้วคุณก็ฟังผมทุกรายการผมก็บอกว่ารอบ3มันไม่มีไงคือที่ผมไม่มีมันจะเอาอะไรมาสู้ก็เหมือนกับอาจารย์อะไรโยว่าแหละมันมีแต่ปืนมันไม่ลูกกระสุนมันจะมาซื้อมันจะตังที่ไหนมาซื้อสแกมเมอร์ก็เจ๊งคอร์เซนเตอร์ก็พังนักท่องเที่ยวก็ไม่มีสินค้าเกษตรเศรษฐกิจก็ส่งออกมันเจ๊งไปหมดแล้วอ่ะเหยียบทุ่นระเบิดนะครับแล้วก็ข้อเท้าซ้ายขาดนะครับตอนนี้ทางแพทย์ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับคุณผู้ชมที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ขอย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับว่าทุ่นนี้นะฮะเป็นทุ่นเก่าหรือทุ่นใหม่เดี๋ยวรอการยืนยันอย่างชัดเจนหลังจากมีการตรวจสอบแต่เท่าที่คุณอนันต์โยมีข้อมูลและติดตามเนี่ยฮะแต่ยังไม่ได้ยืนยัน 100% นะฮะแต่ดูเหมือนว่ามีโอกาสที่จะเป็นทุ่นที่มันเป็นทุ่นเก่าไม่ได้เป็นการวางใหม่เอาละจะทุ่นเก่าหรือทุ่นใหม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่แน่นอนเราต้องสูญเสียขาสูญเสียข้อเท้าอีก1 นายนะฮะต้องส่งกำลังใจไปให้นะครับคราวนี้ตัดภาพมาดูเรื่องของท่าทีของผู้นำโลกกันบ้างนะฮะหนึ่งในนั้นคือจีนที่คุณเทพไทยบอกไปคราวนี้มาฟังข้อมูลส่งของกองทัพไทยกันหน่อยนะครับทางด้านของคุณเล็กวาสนานานุ่วมนะครับพี่เล็กเป็นนักข่าวอาวุโสสายทหารก็ออกมาบอกว่าตอนนี้ฝ่ายกองทัพไทยกลับมองต่างออกไปว่าไอ้รอบที่3เนี่ยอาจจะไม่เกิดเพราะที่ผ่านมาท่านนายกอนุทินนะครับได้ไปเจรจากับจีนนะบวกกับพลเรือเอกตงจินนะตงจินนะฮะตงจินนะฮะขออภัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนนะฮะได้เดินทางมาพบปะกับท่านพลโทอดุลบุญธรรมเจริญหรือบิ๊กดุลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยเพราะเหตุการณ์เหล่านี้แหละฮะทำให้มีการประเมินนะบอกว่าสู้รบเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นในปีนี้เพราะกองทัพมองว่านี่เป็นสัญญาณว่าจีนให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ไทยกับกัมพูชานะจีนบอกว่าจะไม่ส่งกระสุนให้กับกัมพูชาและกำชับว่าห้ามนำยุทโธปกรณ์ที่จีนส่งให้มารบกับไทยแต่นี่เป็นข้อมูลก่อนที่ทหารไทยนะฮะจะเหยียบกับระเบิดวันนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งคุณอันลโยถ้ามองเรื่องนี้คุณคิดเห็นอย่างไรว่าเอ๊ะถ้ามองในมุมนี้มันมีโอกาสไหมว่าตอนนี้เท่ากับว่าเหมือนจีนแน่นแฟนกับเรามากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ซีนนะโดยเฉพาะท่านนายกก็ไปร้องเพลงเทียนหมีมี่นะที่จีนก็สร้างความประทับใจต้องบอกนี้นะสร้างความประทับใจให้กับจีนนะฮะคุณผู้ชมตรงนี้มันมีโอกาสไหมที่ทางด้านของกองทัพไทยประเมินว่าเฮ้ยไม่น่าจะมีการสู้รบเกิดขึ้นในเร็วนี้ผมว่าก็มีโอกาสนะคือเราประเมินกันต้นปีกับเราประเมินตอนนี้กลางปีเนี่ยสถานการณ์โลกแล้วก็สถานการณ์ในภูมิภาคเนี่ยมันต่างกันเยอะมากเลยตอนนี้มันเกิดสงครามอิหร่านสงครามในวันออกกลางมีปัญหาเรื่องฮอร์มุซอย่างเงี้ยคนไม่สนใจเรื่องอื่นนอกจากจะมีน้ำมันใช้หรือเปล่าไป 3-4 เดือนเลยแล้วประกอบกับอะไรมันก็ยากขึ้นในทางการเมืองในทางการสะสมอาวุธรวมถึงอีกมุมนึงอ่ะถ้ากัมพูชาอยากได้รอบ3จริงกัมพูชาก็ต้องมีอาวุธกระสุนจะยิงโอเคละเขาได้อาวุธใหม่เขาได้รถถังใหม่เขาได้นู่นนี่ใหม่ใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่เขายังได้ไม่เต็มที่ก็คือพวกกระสุนต่างๆพวกจรวดต่างๆที่เขามายิงเราอ่ะตอนนี้เขามีแต่ปืนมีแต่ท่อยิงจรวดแต่จรวดเขายังมีไม่ครบซึ่งถ้าคิดทางทหารอ่ะถ้าคุณจะไม่มีกระสุนพร้อมอ่ะคุณก็จะมาลบรอบ3รอบ4คุณก็เละอย่างเดียวอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าจะมองเรื่องจีนเนี่ยเราเพิ่งจัดตั้งกลไก2+2กับจีนนะครับก็คือกลาโหมที่ต่างประเทศกับเรากับจีนคุยกันซึ่งฝั่งกัมพูชาก็มีกลไก3+3อันนี้มาพักใหญ่แล้วการจัดตั้งกลไกแบบนี้มันก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณได้อีกมุมหนึ่งว่าเรากับจีนเนี่ยอาจจะคุยกันมากขึ้นเรื่องความมั่นคงแล้วในทางกลับกันก็คือว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรเนี่ยจีนอาจจะพร้อมเป็นตัวกลางในการประสานหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มันมีช่องทางที่ตรงแล้วระหว่างไทยกับจีนจีนกับกัมพูชาดังนั้นจีนจะเป็นตัวกลางของทั้งคู่มันก็อาจจะเป็นบทบาทที่จีนแสดงให้เห็นในเชิงที่เหมือนกับว่าในเชิงอ่านระหว่างบรรทัดน่ะว่าจีนขอเข้ามาดูแลสถานการณ์ตรงนี้นะแล้วเขาจีนเนี่ยผมว่าเขาสั่งกัมพูชาได้พวกพูดตรงๆเพราะว่าใช้คำนี้เลยใช่ไหมใช่ใช้คำนี้เพราะเขาสั่งกันมาหลายรอบแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเขารู้สึกว่าการทำสงครามถ้ากัมพูชาต้องการทำสงครามเนี่ยแล้วมันไม่เป็นผลประโยชน์ต่อเขาอะสิ่งที่เขาต้องทำก็คือเขาต้องสั่งให้กัมพูชาว่าอย่าพึ่งซึ่งมันก็มีหลายวิธีในการที่เขาสั่งนะฮะจะสั่งทั้งทางเศรษฐกิจสั่งทั้งทางการเมืองสั่งทั้งการกดดันต่างๆได้เยอะคราวนี้ผมว่าจะมีรอบ3หรือไม่มีรอบ3เนี่ยเราติดตามบทบาทจีนต่อไปแล้วก็อย่างที่สำคัญก็คือว่าดูวิธีการของกัมพูชานะครับถ้าเขา
ไม่มีการเติมกำลังอย่างมีนัยสำคัญถ้าเขายังเนี่ยเหมือนที่เขามาประชุมกับเราที่ว่าสัก2 วันก่อนเนี่ยยังทำอย่างนี้อยู่อันนี้ผมรู้สึกว่าเรายังพอจะสบายใจได้ว่ารอบ3ยังเสี่ยงน้อยแต่ถ้าวันไหนมันมีสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะยิ่งการเมืองในประเทศของเขาเนี่ยซึ่งกลางปีหน้าเขาจะเลือกตั้งท้องถิ่นปีต่อไปเขาก็จะเลือกตั้งระดับชาติพวกนี้อย่างที่อาจารย์เทพไทยบอกมันแพ้ไม่ได้มันพลาดไม่ได้คือฝ่ายค้านเขาไม่มีหรอกกกตเขาเก่งกว่าเราเขายุบทิ้งหมดเลยแต่ว่าก กตเขาเก่งกว่าเรายุบทิ้งหมดเลยยุบทิ้งหมดเลยแต่ว่าทุกอย่างมันพลาดได้ซึ่งตอนนี้ฮุนเซนและฮุนมาเน็ตไม่ต้องการมีสัญญาณว่าเขาพลาดเพื่อให้ระบอบเนี่ยมันยังไปได้อยู่ถ้าเกิดว่ามันมีอุบัติเหตุทางการเมืองจริงๆเนี่ยกัมพูชาหรือจีนโทษทีกัมพูชาหรือฮุนเซนอาจจะไม่สนใจอะไรแล้วก็ได้ผมต้องการสงครามเพื่อปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมาใหม่ก็ได้ก็คือเหมือนเฮือกสุดท้ายแล้วแหละเหมือนเฮือกสุดท้ายใช่ถ้าแพ้คือแพ้เขาก็ลุยเต็มที่แล้วแหละใช่ดังนั้นผมว่าปลายปีนี้ต่อต้นปีหน้าเนี่ยต้องมาดูกันอีกทีแต่ก็จะไม่ใช่ความเสี่ยงช่วงนี้แบบที่เราเคยกลัวกันละเพราะว่าหลายๆเรื่องประกอบกันคุณเทพไทยวิเคราะห์หน่อยฮะเรื่องของจีนเนี่ย ท่าทีของจีนเขาเล่นการเมืองในภูมิภาคนี้คือต้องยอมรับว่า2 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยจีนบทบาทน้อยนะอเมริกาบทบาทใหญ่นะหมายว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบินมาคุณเมย์นะมาจัดการเองแล้วคือแบบว่าจีนเนี่ยอยู่ในฐานะเหมือนขอร่วมด้วยมีเป็นสักขีพยานด้วยณวันนั้นนะใช่ไงการที่พอวันนี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็จะเอาตัวเองไม่รอดอยู่กำลังพันละวันพันละเกอยู่กับอิหร่านอยู่เนี่ยใช่ก็เลยไม่มาเสือกแล้วไงอุ้ยนั่นไงใช้คำนี้เลยเหรอไม่มาเผือกไม่มาเผือกแล้วในสถานการณ์วันนี้เพราะนี่จีนก็แสดงตัวเป็นพี่ใหญ่ไงเป็นผู้ใหญ่ของภูมิภาคนี้แล้วก็ในฐานะที่เขมรกัมพูชาเนี่ยนะเขาก็พยายามพึ่งจีนอยู่แล้วจีนก็ดีกับไทยด้วยยังไงก็ดีกับไทยมานานแล้วก็ทำตัวเป็นโอเคตามเป็นคนกลางคนเนี่ยหรือจะทะเลาะกันเนี่ยนะได้อ้วเป็นคนกลางนะอะไรเงี้ยขอเรื่องที่พี่เทพไทยพูดนี่ผมว่าถูกต้องนะคือรอบที่แล้วเนี่ยทรัมป์แสดงบทบาทจนผมรู้สึกว่าจีนก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่อาเซียนเนี่ยหลังบ้านเขาอะทรัมป์มาจากไหนวะแต่รอบเนี้ยทรัมป์เหมือนกำลังเพ่งพร้ำตรงนู้นเนี่ยนี่คือโอกาสที่จีนจะเสียใช่คือเมื่อก่อนเนี่ยจีนเหมือนกับตัวประกอบนะไม่มีบทบาทเลยอะเสียหน้าไงเพราะรอบนี้เอาละก็ได้โอกาสแล้วเนี่ยก็มาเป็นพี่ใหญ่ในภูมิภาคนี้แล้วเขาก็คุมคือหมายความว่าไอ้กัมพูชาเนี่ยมันอยู่ในมือจีนอยู่แล้วเศรษฐกิจมันก็พังแล้วอะไรพังไปหมดแล้วจีนก็เลยเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงเป็นพี่ใหญ่ในตรงนี้คราวนี้รอบ3ที่คุณถามเนี่ยผมฟันธงตั้งแต่ปีมาโวแล้วคุณก็ฟังผมทุกรายการผมก็บอกว่ารอบ3มันไม่มีไงคือที่ผมไม่มีมันจะเอาอะไรมาสู้ก็เหมือนกับอาจารย์อะไรโยว่าแหละมันมีแต่ปืนมันไม่ลูกกระสุนมันจะมาซื้อมันจะตังที่ไหนมาซื้อสแกมเมอร์ก็เจ๊งใช่ไหมคอร์เซ็นเตอร์ก็พังนักท่องเที่ยวก็ไม่มีสินค้าเกษตรเศรษฐกิจก็ส่งออกมันเจ๊งไปหมดแล้วอ่ะมันจะเอาอะไรมาล่ะแล้วไปขอจีนอ่ะจีนก็จีนเป็นพี่ใหญ่จีนก็คุมทั้งหมดอ่ะตอนนี้อาวุธมาเอาอะไรมานะเอาให้รถถังไอ้ที่ทำปะการังอ่ะประกำเทียมอ่ะก็เอาไม้มาโชว์บ้านเราถ้าเอามาก็มาโชว์งานวันเด็กได้แล้วจะยิงอะไรมันไม่มีผมบอกเลยว่ามันไม่มีทางหรอกเพราะพี่จีนเขาคุมอยู่ด้วยใช่คือวันนี้ปัญหาของประเทศไทยเนี่ยเราเอาอย่างนี้ว่าผมถ้าเป็นนายกอนุทินนะฟังนายกอนุทินอีกแล้วจะมาด่าผมอยู่อย่างเดียวเดี๋ยวก่อนคุณยังไม่เคลียร์ประเด็นเดี๋ยวผมต้องเคลียร์ประเด็นนี้กับคุณท่านนายกเขาบอกว่านักวิเคราะห์การเมืองเนี่ยที่ออกมาวิเคราะห์เปล่าเนี่ยสร้างความเท็จใส่ความเท็จพูดไม่จริงไม่รู้จริงแล้วเป็นนักวิเคราะห์ตกงานธุรกิจเจ๊งทำธุรกิจเจ๊งอ่ะหมายถึงคุณหรือเปล่าผมไม่รู้ไม่เกี่ยวผมไม่ได้ทำธุรกิจไอ้ตกงานเนี่ยอาจจะใช่แต่ว่าธุรกิจไม่เกี่ยวกับผมไม่ได้ทำธุรกิจผมเป็นนักการเมืองอาชีพเดี๋ยวก่อนนะคุณบอกว่าเพื่อนคุณเขารู้จักคุณหรือเปล่าผมรู้จักความเคารพนะรู้จักท่านนายกรู้จักคุณหรือเปล่ารู้จักอย่าไปสั่งห้ามนะผมออกอยู่หลายช่องไงห้ามนะอย่าสั่งนะคุณอนุทินมีสั่งห้ามออกรายการด้วยมีคนบอกอยู่อ้างหรือเปล่าผมว่าอ้างเหรอคุณอนุทินก็ใจดีกับผมจริงเขาใจดีกับผมคุณอนุทินเนี่ยคือผมบอกกับคุณอนุทินรอบนี้นะครับคือคุณต้องทำการเมืองระหว่างประเทศซึ่งท่านทำอยู่นะต้องบอกว่าท่านก็ต้องทำเอาเนี่ยคุณคือหมายความว่าในปัญหาไทยกัมพูชานะให้ทหารก็รับผิดชอบไปเถอะนะถ้าคุณขยับมาผมเชื่อว่าการข่าวทหารไทยก็เก่งอยู่แล้วก็คุมได้อยู่แล้วคุณขยับไทยก็ขยับไทยมันรู้อยู่แล้วเอาเรื่องนี้ดีกว่าคุณไปเอาไปสร้างมิตรกับจีนเนี่ยคุยกับจีนให้รู้เรื่องและในภูมิภาคนี้ไม่กี่ประเทศหรอกที่ไอ้เขมรจะไปหวังพึ่งพิงนะจีนคุยรู้เรื่องนะ
กับเกาหลีใต้เกาหลีใต้ก็รำคาญกับกัมพูชาอยู่แล้ววันก่อนมันบุกมาเอาคนไปกลับไปแล้วใช่ไหม ที่ลุย กับญี่ปุ่นไอ้ส่งเรือตรวจการที่ไม่ติดอาวุธมาเนี่ยโอเค คุณให้แต่เรือมาให้เรดาร์มาเพื่อจะจับปลาทำประมงได้ แต่อย่าเป็นเรือรบคือคุณเอาในเนี่ยแล้วก็ถ้าหากอย่างนั้นถ้าหากว่าคุณไปร้องเพลงไอ้ My Way กับอันวาอิบราฮิมแล้วนะก็บอกอันวาอิบราฮิมด้วยว่าคุณใจเย็นคุณนะอย่าไปเข้าข้างอย่าไปอะไรมันแล้วก็ไอ้มาโกสจูเนียในฐานะประธานอาเซียนฟิลิปปินส์เนี่ยแล้วก็คุยคือทำการเมืองถูกทั่วภูมิภาคเนี่ยให้ได้แล้ว โอเค แล้ววุนเซน เข้าใจ วุนเซนก็จะคุณวุนเซนออกจากนอกประเทศมันพูดอะไรได้ผมจะถามที่มันพูดฝรั่งได้ลูกมันแค่นั้นแหละวุนมาเน็ตมันนักเรียนนอกไอ้วุนเซนเนี่ยมันจบป .4 คุณอันนี้ผมสนใจประเด็นนี้ในเรื่องของการขยับแล้วก็เล่นการเมืองระหว่างประเทศเลย แล้วก็เอาอย่างพี่จีนนะฮะแล้วอย่างหลายๆประเทศเอามาเป็นพวกไอ้หมด มาเป็นพวกเนี่ยผมว่านี่เป็นมูฟที่ดีแล้วท่านนายกจริงๆเขาทำแล้วท่านนายกใช้ดนตรีนี่ไม่ได้เดี๋ยวหาว่าผมโปรท่านนายกนะแต่ว่าคือผมมองมูฟเนี่ยเป็นมูฟที่ชาญฉลาดนะใช้ดนตรีใช่ไหมใช้เพลงใช้อะไรในการเชื่อมแล้วมันเชื่อมได้จริงๆนะคุณผู้ชมก็เลยเกิดภาพนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมครับหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าจีนเนี่ยจะลดบทบาทและลดความสำคัญของกัมพูชาลงหรือเปล่านะครับสาเหตุเกิดจากภาพถ่ายรูปนึงเอาขึ้นมานะครับการประชุมที่จีนเมื่อนี่ฮะภาพถ่ายนี้เราเปิดไปแล้วก่อนหน้านี้เดี๋ยวเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านนายกอนุทินของเราเดินทางไปประชุมด้วยนะฮะโดยในภาพนี้เป็นการถ่ายรูปรวมของผู้นำประเทศที่ไปร่วมประชุมกับจีนรูปนี้จะเห็นได้ว่าท่านนายกอนุทินยืนข้างสีจิ้นผิงท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเลยนะครับในขณะที่นายกฮุนมาเนตของกัมพูชาไปยืนไปกระเถิบห่างออกไปถูกขั้นโดยใครครับถูกขั้นโดยท่านคาซิมโจมาดโตกาเยฟซึ่งท่านเป็นประธานาธิบดีของประเทศคาซัคสถานครับภาพที่ออกมามีนักวิเคราะห์หลายท่านก็มองว่าเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยเอาละจะลดบทบาทหรือไม่ลดบทบาทไม่รู้แต่ให้ความสำคัญกับไทยให้ความสำคัญกับท่านนายกอนุทินใช่หรือไม่ผมบอกให้นะเวลาผู้นำหรือถ่ายภาพไงหรือแม้แต่องค์กรเวลาถ่ายภาพบริษัทเวลาเปิดงานนู่นเปิดการนี่เนี่ยใครจะยืนข้าง CEO ใครจะยืนข้าง MD ล้วนมีนัยยะหมดเลยนะครับแล้วภาพเนี่ยผมบอกแล้วนะฮะมายืนแบบนี้แสดงว่าเขาให้ความสำคัญเรามากขึ้นคุณอารยมองใช่หรือไม่แล้วก็ลดจะใช้คำว่าลดเลยเพียงแต่ว่ามากกว่าที่เขาให้ความสำคัญกับคุณมาเนตหรือเปล่าใช่ก็ถ้าให้ผมคิดคล้ายๆกันนะคืออาจจะไม่ถึงขั้นลดความสำคัญของกัมพูชาแต่เขาเพิ่มความสำคัญคือผมว่าคนไทยเรารู้สึกไงกับจีนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าฝ่ายการเมืองจีนก็รู้นะสถานทูตจีนก็รู้แล้วเขารายงานกับปักกิ่งทุกสัปดาห์อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าภาพมันออกมาเนี่ยแล้วจีนจะมาทำให้คนไทยรู้สึกไม่ดีทำไมนะครับถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยเขาอาจจะส่งสัญญาณก็ได้ว่าจีนพร้อมที่จะอยู่กับเรานะอะไรอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าจีนเป็นศัตรูไปสนับสนุนกัมพูชาอย่างเดียวมันก็เป็นไปได้ที่กับกัมพูชาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเขาถูกลดระดับความสำคัญหรือว่าเราเองมองว่ากัมพูชาถูกลดระดับความสำคัญหรือเปล่าแต่ให้ผมมองเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาก็เอากัมพูชาไว้อย่างนั้นแหละแต่เขาเพิ่มของเราขึ้นมาให้รู้สึกว่าเฮ้ยจีนก็ไม่ได้ทิ้งไทยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยมีกลไกนู่นกลไกนี้โผล่ขึ้นมามีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเซ็นข้อตกลงอะไรพวกนี้พยายามที่จะสื่อสารเหมือนกับว่ามันก็ไม่ใช่เอาข่าวดีมากลบข่าวแย่นะแต่หมายถึงว่าพยายามให้แสดงบทบาทว่าเฮ้ยจีนก็ยังไม่ได้ทิ้งไทยอะไรมาเนี่ยผมมองเป็นมุมนั้นมากกว่าซึ่งเราก็ไม่ได้ต้องไม่ต้องรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมแบบมันต้องมีการแข่งขันกันหรือเปล่าผมว่าตรงนี้ไม่ได้จำเป็นเอาแค่ว่าเราคุยกับจีนให้รู้เรื่องแล้วให้ย้ำกับจีนทุกครั้งว่าการที่จีนส่งอาวุธให้กัมพูชาเนี่ยต่อให้มันเป็นเรื่องของการพาณิชย์หรืออะไรสัญญาอะไรก็ว่าไปถ้าเกิดว่าเป็นการซื้อขายก็ว่ากันแต่ถ้าเป็นการช่วยเหลือเนี่ยเราไม่สบายใจนะเพราะว่ามันก็เห็นชัดเจนแล้วว่าเขาเอาอาวุธมายิงใส่เรายิงใส่ทหารเพราะว่านี่ยิงแต่พลเรือนทั้งนั้นเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเราสื่อสารไปเนี้ยบ่อยๆจีนเขาคงรู้แหละจีนเขาการเมืองระหว่างประเทศเขาดีอยู่แล้วทำไมผมถึงมองภาพนี้ว่ามันมีพัฒนาการเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะตั้งคำถามเสมอว่าเฮ้ยทำไมจีนเหมือนไม่ค่อยจะเหมือนไม่ค่อยอะไรกับเราสนใจเราแต่พอภาพนี้ออกมามันทำให้รู้สึกว่ามันเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงไปและก่อนที่จะไปฟังคุณเทพไทยนิดเดียวสั้นๆผมอยากให้ทีมงานเปิดเพลย์ภาพเมื่อกี้สำคัญนะฮะตอนที่เจ้าหน้าที่เชิญท่านอนุทินมายืนประจำจุดคือเขามาร์กจุดไว้เรียบร้อยแล้วนะตอนที่เดินออกมาตอนที่กำลังจะเดินเข้าเฟรมเนี่ยมีไหมนี่เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะสั้นๆนิดเดียวพี่เทพไทยดูเดินมานะครับเดินมานำออกมาปุ๊บเนี่ยตามมาเห็นไหมเช็คแฮนด์กับทุกๆคนปึ้งแล้วนี่เจ้าหน้าที่เขาพาไปเลยดึงมาเลยพามาอยู่ที่จุดพามาที่จุดคือมันมีการกำหนดมาหมดแล้วผมถึงบอกว่าพวกนี้มันมีนัยยะทางการเมืองทั้งนั้น